ได้4 ครั้งเหรอออกมาหรือไม่ไม่ครับ
บที่320นะถ้าเกิดแบบเพอร์เฟกต์จริงๆอะแต่ตามันไม่เพอร์เฟกต์ไงมันตบไปหลายรอบมากดูโอ้ยอีกไม่เท่าไหร่นี่อะไรวะเนี่ยยังวะไม่เข้าใจยังวะคืออะไรอะไรมันรถไฟเป็น